กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาและโครงการนี้ก็อยากจะถือโอกาสเรียนคุณหมวยแล้วก็พี่น้องประชาชนว่าเป็นโครงการที่เราภาคภูมิใจเพราะในที่สุดเราเริ่มตั้งไว้ 4,000 ล้านบาทเพื่อให้เป็นทุนเด็กทั่วประเทศได้กู้เรียนนะแต่มาหลังจัดตั้งโครงการนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเลือกตั้งใหม่แพ้ท่านประธานมาเป็นนายกท่านก็ไม่ตัดโครงการนะแต่ว่าตัดเงินเหลือ 3,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นกยศเนี่ยที่คนได้กู้ทั่วประเทศขนาดนี้เริ่มด้วยเงิน 3,000 ล้านบาทได้เรียนกันสัก 7-8 หมื่นคนเดี๋ยวนี้เงิน 3,000 เนี่ยเป็นประมาณเกือบ700,000 ล้านคนได้เรียนไม่ใช่ 7-8 หมื่นคนครับคนได้เรียนมากกว่า6 ล้านคนเยอะขึ้นซึ่งในจำนวนคนที่เรียนเหล่านั้นผมว่าถ้าไม่มีกยศนี่อาจจะเหมือนพวกเราก็คือต้องหาวัดอยู่แต่วัดมันก็มีจำกัดแล้วนักเรียนผู้หญิงก็อยู่วัดไม่ได้ดังนั้นถ้าหมวยสังเกตดูไหมครับว่าช่วงหลังเนี่ยในมหาลัยต่างๆนักศึกษาหญิงมากกว่าชายใช่ประชากรหญิงก็เยอะขึ้นค่ะใช่ครับมากกว่าแต่ว่าสมัยก่อนถึงประชากรหญิงมากกว่าแต่ว่าโอกาสผู้หญิงเรียนนี่น้อยมากพอเราเห็นผู้ชายดังนั้นผมเองคณะนิติศาสตร์เนี่ยผู้ชายเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีผู้หญิงไม่กี่คนเลยยังล้อเล่นเนอะผู้หญิงนักศึกษาหญิงปราณก็มา1 คนก็เป็นเทพีไปเลยอันนี้เป็นต้นแต่ว่าปัจจุบันเข้าไปดูในที่เดิมนะนักศึกษาหญิงมากกว่าในเกือบทุกสาขาวิชาอาจจะไม่ทุกแต่เกือบทุกสาขาเพราะว่านักศึกษาหญิงก็เรียนเก่งขยันแล้วก็เอาใจใส่เพราะนั้นเมื่อเขามีโอกาสเรียนได้โดยไม่เกี่ยงเรื่องต้องมาอยู่วัดโดยกู้กยศเรียนก็ทำให้เราจะเห็นว่าคนที่เรียนในยุคหลังนี้สตรีจะมีความก้าวหน้าหัวหน้าหน่วยงานตั้งแต่ปลัดกระทรวงไปถึงอธิบดีเราก็จะมีสตรีเข้ามามากขึ้นอันนี้ก็ควรจะภาคภูมิใจแล้วก็ส่วนหนึ่งผมอยากจะเรียนว่าเป็นเรื่องนโยบายที่เราเปิดโอกาสให้คนได้เรียนด้วยการกู้ยืมทำไมไม่เรียนฟรีทั้งหมดรัฐบาลไม่รวยพอที่จะฟรีทุกคนแต่ว่ามีกองทุนประเภทหนึ่งถ้าใครไปใช้กองทุนนั้นก็ไม่ต้องคืนอันนั้นถือว่าเป็นการได้ทุนโดยตรงแต่เงินส่วนนี้น้อยถ้าเทียบตั้ง6 ล้านคนที่ได้เรียนโดยกู้เพราะนั้นก็เลยถือโอกาสเรียนหมวยกับพี่น้องประชาชนที่ฟังนะครับว่าใครที่มีลูกหลานหรือท่านเองหรือญาติพี่น้องที่กู้กยศเรียนถ้าจบแล้วมีงานทำแล้วเนี่ยขอให้คืนด้วยใช้คืนด้วยนะคะเพื่อจะให้รุ่นน้องได้เรียนต่อผมก็ถือหลักเรื่องนี้ว่าโชคดีที่เราได้ทำโครงการและทำให้คนจบการศึกษาแต่ลำพังจบปริญญาการศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ประโยชน์กับประเทศเท่าที่ควรถ้าคนนั้นขาดสำนึกรับผิดชอบผมจึงใช้คำว่าเงินสำคัญก็จริงแต่ไม่สำคัญเท่ากับความสำนึกรับผิดชอบอันเป็นตัวบอกคุณภาพของคนครับประชากรไทยลดลงจำเป็นต้องเน้นเรื่องคุณภาพประชากรมากขึ้นการคืนกยศเป็นตัววัดว่าคนนั้นคือคนที่คบได้เป็นคนใช้ได้เป็นคนที่เป็นประโยชน์ให้บ้านเมืองรู้จักบุญคุณของประเทศรู้จักคืนเงินแต่ว่าใครที่ไม่คืนนะท่านมีความรู้แต่ว่าท่านไม่คืนก็คือโกงดื้อๆโกงเงินแผ่นดินใช่ครับผมก็เลยต้องชื่นชมทุกสถาบันที่ได้ช่วยในการคืนเงินอย่างดีมีถ้าจะเตือนก็คือมหาลัยเอกชนเพราะว่าตอนหลังนักศึกษาน้อยลงมหาลัยเอกชนก็แย่งเด็กกันมันบางสถาบันนะบางนะครับสถาบันเนี่ยหลอกเด็กว่าเรียนฟรีพอเด็กจบมันก็ต้องคืนเงินกู้ยืมก็ไปบอกเด็กว่าเรียนฟรีก็เลยยุเด็กว่าไม่ต้องคืนผมเจอด้วยตัวเองครับมีประโยคนั้นเหมือนกันที่เคยได้รับตำรวจติดตามผมเนี่ยมีลูก2 คน2 คนนี้ได้กู้กยศจบมหาลัยแล้วว่าวันหนึ่งพ่อก็มาบอกผมว่าเขาต้องขอบคุณที่ลูกเขาได้จบแล้วจากกู้กยศเรียนอันเป็นนโยบายที่ประชาธิปัตย์ท่านชวนทำเอาไว้ผมก็ยินดีด้วยนะผมบอกเขาบอกมีงานเรียบร้อยแล้วครับผมเลยแล้วเริ่มคืนได้ยังเขาบอกไม่คืนครับเอ้าทำไมแล้วทำไมเขาบอกมหาลัยบอกไม่ต้องคืนครับมหาลัยไหนไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับเชียงรายมหาลัยเราเนี่ยรวยหมดแต่หลอกเด็กว่าเรียนฟรีในสุดก็เลยกลายเป็นว่าสัดส่วนมหาลัยเอกชนที่เด็กไม่คืนเกิน50%ครับมันก็เลยถือการเรียนว่ามันถ้าเราไม่สอนให้คนรับผิดชอบเท่ากับเราไม่สร้างคนที่มีคุณภาพประเทศชาติจะไม่สามารถพัฒนารุ่งเรืองได้ถ้าเราได้คนที่เริ่มต้นด้วยการโกงเราต้องสร้างคนที่มีคุณภาพและเราต้องแข่งกับประเทศอื่นเราจะแพ้ประเทศอื่นถ้าสมมติว่าเราไม่เอาจริงกับเรื่องความสำนึกรับผิดชอบ
ท่านชวนคะจึงเป็นเหตุที่ตั้งแต่เป็นนายกแล้วก็มาเป็นรัฐบาลในช่วงนั้นก็ทำให้ประชาธิปัตย์เองให้ความสำคัญกับนโยบายการศึกษาให้ความสำคัญกับนโยบายที่สร้างคนให้มีอุดมการณ์อะไรต่างๆเพื่อชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดใช่ครับเรื่องการโกงการทุจริตด้วยมีการกำชับที่พักด้วยใช่ครับผมถ้าเรียนไปแล้วผมก็ถือว่าผมก็ได้รับเกียรตินะคือนับตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกเมื่อปี 2019 สมัยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชผมคือคนที่คุมปปป.หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชให้ผมคุมปปป.เมื่อมีวิกฤตสมัยท่านพลเอกเปรมมีวิกฤตในกระทรวงพาณิชย์เปลี่ยนรัฐมนตรีท่านก็ให้ผมมาอยู่กระทรวงพาณิชย์เพื่อไปคลี่คลายปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องความไม่ชอบธรรมนะเมื่อผมเป็นรัฐมนตรีเกษตร2 ครั้งนะครับสมัยท่านพลเอกเปรมผมเป็นรัฐมนตรีเกษตรอยู่เสร็จแล้วต่อมาสมัยท่านพลเอกชาติชายเนี่ยผมเป็นรองนายกนะครับแต่ว่ามีปัญหาที่กระทรวงเกษตรหมวยเชื่อไหมว่าท่านนายกชาติชายอยู่คนละพรรคกันนะครับท่านเชิญผมไปพบที่บ้านเนี่ยท่านก็พูดตรงๆว่ามีปัญหาในกระทรวงเกษตรขอคุณชวนมาช่วยแก้ภาพพจน์แก้ปัญหานะผมก็เลยเป็นรัฐมนตรีเกษตร2 ครั้งแล้วก็แต่ละครั้งนี่ก็พูดได้ง่ายเป็นเกียรติก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อว่าผมไปแก้เรื่องความไม่ซื่อตรงไม่สุจริตได้อันนี้ก็ที่มาเพราะฉะนั้นที่หน่วยถามเนี่ยแน่นอนว่าเราเรื่องการศึกษาให้ความสำคัญมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มีนักเรียนเก่งๆสมัยก่อนก็เรียนครูซึ่งมันไม่เหมือนช่วงหลังเพราะนั้นเราก็มีปลัดกระทรวงที่เก่งอธิบดีที่เก่งกับติดอันดับประเทศพวกนี้ก็เรียนครูกันมาวันใดก็มีคนเก่งมาช่วยทำงานร่วมกันก็ทำให้การพัฒนาการศึกษาในช่วงประมาณ3 ปีประมาณเกือบ4 ปีที่ผมอยู่นั้นได้มีโอกาสพัฒนาการศึกษาไปได้มากทั่วประเทศเป็นการกระจายเรื่องกระจายไปทั่วประเทศเลยและพอมีผลต่อมาเมื่อเป็นนายกก็ออกกฎหมายกระจายการศึกษาซึ่งขณะนี้ยังใช้อยู่เพราะไอ้กฎหมายฉบับใหม่ที่เสนอที่แล้วนี่ยังไม่ผ่านขณะนี้ยังใช้กฎหมายการพัฒนาการศึกษาเนี่ยปี2042เหมือนกฎหมายกระจายอำนาจก็ปี42ตอนผมเป็นนายกทั้งหมดเพราะฉะนั้นในช่วงเหล่านั้นก็ถือว่าได้ทำสิ่งที่มีความหมายในการพัฒนาบ้านเมืองโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาแต่ช่วงหลังนี่ต้องยอมรับว่ามีความเปลี่ยนแปลงในกระทรวงก็น่าเห็นใจข้าราชการเขาเพราะรัฐมนตรีเปลี่ยนบ่อยใช่4 ปีรัฐมนตรีศึกษาเปลี่ยน4-5 คนมันก็มีปัญหาไม่ต่อเนื่องถึงจังใจทำดีแต่ว่าเวลามันน้อยอยู่นิดเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยทำให้นโยบายการศึกษาก็มีปัญหาไปเหมือนกันครับถือว่าเป็นอานิสงส์ของท่านชวนแล้วก็ประชาธิปัตย์ที่วางรากฐานการศึกษาของประเทศไว้ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่นู้นมาจนมาถึงวันนี้อันนี้ก็จริงๆก็มีส่วนเรียนหมวยเพิ่มเติมว่านอกเหนือจากการให้โอกาสมีทุนให้กู้ยืมเรียนทำให้คนได้เรียนมากขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งอีกนโยบายสิ่งหนึ่งก็คือการพัฒนาคุณภาพคนด้วยการให้เด็กดื่มนมเพราะฉะนั้นผมเป็นคนเริ่มเมื่อเป็นนายกครั้งแรกพอจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเชิญผู้บริการงบประมาณเนี่ยมาหารือแต่ว่าถ้าจะให้ดื่มทุกคนอนุบาล1 2 3ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 7 ปีต้องใช้เงินไปผมอาจจะใช้คำที่น้อยไปหน่อยตอนนั้นว่าใช้สักกี่ร้อยล้านผมก็จำได้ว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ใช่100นะเป็น1,000 ล้านนะครับแต่ผมบอกว่าถ้ามองในเชิงพัฒนาคุณภาพคนเนี่ยสรีระร่างกายสำคัญมากคุณภาพของชีวิตเนี่ยสำคัญก็เลยเอาข้องขอนโยบายสำนักงบประมาณก็กรุณาให้เลยตั้งงบประมาณให้เด็กอนุบาล1 2 3ดื่มนมป.1 ป.3 ป.4 ดื่มนมก็7 ปีก็ขอแถมเลยว่าตอนคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกมาเพิ่มอีก2 ปีก็เป็น9 ปีดังนั้นนอกเหนือจากเด็กได้ดื่มนมได้โปรตีนได้แคลเซียมได้วิตามินแล้วเนี่ยแพทย์เนี่ยผมจำได้ก็ขอเอ่ยชื่อท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงชวนชมสกลวัฒน์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยท่านเป็นคนพูดกับผมเองว่าท่านนายกรู้ไหมว่านโยบายนี้ต่อไปเมื่อเด็กเหล่านี้โตเป็นผู้ใหญ่อายุมากเนี่ยจะไม่เป็นโรคกระดูกผุกระดูกบางกระดูกพรุนเพราะได้แคลเซียมได้วิตามินได้โปรตีนตั้งแต่เด็กหมวยสังเกตไหมครับเอาละเมื่อวานนี้วอลเลย์บอลของเราก็เพิ่งชนะฝรั่งเศสมานะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เด็กได้ดื่มนมแต่เราก็เห็นชัดเจนว่าน้องๆนักกีฬาเราเนี้ยสรีระเขาไม่ธรรมดาสรีระเขาไม่ใช่เหมือนพวกเราสูงสวยงามสูงแล้วก็แข็งแรง
เพราะฉะนั้นนโยบายการสร้างคนในแง่คุณภาพคนเนี่ยมันก็ไม่พอก็ต้องมาสร้างเรื่องจริยธรรมคุณธรรม ค่ะ ความรับผิดชอบอย่างที่เรียนไว้ตอนต้น ก็ต้อง ให้ครบ มี ถ้วน เพราะฉะนั้นความห่วงใยเรื่องประชากรลดเนี่ยก็ต้องห่วงนะครับ ค่ะ เพราะมันจะลดลงไปเรื่อยๆนี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ถ้าลดแล้วคุณภาพไม่ขยับขึ้นมา อืม ผมว่าเราก็จะตัวอันดับเพื่อนจะแซงไปเรื่อย อืม ๆ จนเราติดอันดับหลังการศึกษาตอนนี้เพื่อนก็แซงไปเยอะนะครับ ค่ะ ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ฝากความคิดไปยัง พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ อืม รวมทั้งคนที่คู่กยศฝากไปอีกครั้งหนึ่งว่า ขอให้คิดถึงน้องๆ รุ่นที่จะเรียนต่อไปเพราะวันนี้รัฐบาลไม่ตั้งงบเลยครับ ค่ะ รัฐบาลไม่ตั้งงบประมาณให้แล้ว อืม ดอกเบี้ยลดลงแล้ว เบี้ยปรับลดลงแล้วนะ ค่ะมีการปรับเงื่อนไข เป็นประโยชน์ เยอะแล้วค่ะ เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนเลยครับ ค่ะ นี่ก็มีความเป็นไปเป็นมาจากเนติบัณฑิตนะคะ แต่ตัดสินใจเข้าสู่วงการการเมือง และจากเด็กวัดขึ้นสู่ดาวคือเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 ของประเทศไทย ก็ถือว่ามีการวางรากฐานตั้งแต่เป็นนายกมาเรื่อยๆ เรื่องการศึกษานโยบายเพื่อดูแลเด็กนะคะ ดูแลประชากร ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์มาจนถึงปัจจุบันนะคะ และจริงๆแล้วอยากคุยอีกเยอะมากเลย เพราะว่าท่านชวนแม้ว่าเป็นนักกฎหมาย แต่ก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ทั้งวาดภาพรวมถึงเขียนหนังสืออีกหลายเล่มเลยที่เห็นที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ ก็เชื่อว่าหลายท่านทราบผลงานของท่านมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันถึงการเมือง โดยเฉพาะในประชาธิปัตย์แล้วก็การเมืองไทยในปัจจุบันนี้ที่อาจจะมีความล่อแหลมหลายๆเรื่องมากเลย เพราะว่ามีสถานการณ์ตัวแปรเข้ามาหลายคนด้วยนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อกับท่านชวนหลีกภัยค่ะ สสที่ไปต่อสู้กับคนซื้อเสียงถ้าตัวเองไม่ซื้อด้วย เดี๋ยวออกเพื่อไม่รอดไม่อยากไปพูดว่าใครนะครับ วิธีการหาเสียงให้บอกพ่อนะให้เลือกพรรคนี้ ถ้าไม่เลือกครูจะไม่ให้ความรู้พวกเธอ เหมือนคุกคามรุนแรง มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ